วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กช็อกโกแลตค่ะสูตรคัพเค้กช็อกโกแลตชิฟฟ่อนสูตรเนื้อเค้กเนื้อนุ่มฟูใครที่อบคัพเค้กแล้วยุบหรือเนื้อเค้กหดลองดูคลิปนี้ค่ะก่อนอื่นก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเสร็จแล้วก็มาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะและควรเลือกใช้ไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะตีขึ้นง่ายด้วยค่ะต่อไปเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยน้ำเปล่าและน้ำมันพืชค่ะถ้าไม่ใช้น้ำมันพืชสามารถใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นร่อนแป้งลงไปค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้นมผงและเบกกิ้งโซดาค่ะนมผงเป็นนมผงสำหรับทำเบเกอรี่นะคะร่อนแป้งลงไปจนหมดแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาว3ฟองที่เราแยกไว้ในตอนต้นตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือครีมออฟทาท่าได้ค่ะจากนั้นให้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะแจ็คแบ่งใส่3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อน้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งใส่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางไปงองุ้มประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วตามอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยทยอยตักแบ่งมาผสม3รอบค่ะในการคนตะล่อมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวนั้นให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะแต่ทางนี้ก็ไม่ควรผสมนานเนื่องจากอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะเมื่อตักไข่ขาวไปผสมจนหมดแล้วก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือจากนั้นค่ะจะใช้ไม้พายช่วยคนตะล่อมในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เร็วขึ้นค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปตักใส่ถ้วยเลยค่ะจะใช้เป็นถ้วยคัพเค้กวัดจากด้านบนขนาด5เซนค่ะตักใส่ถ้วยแต่ละถ้วยในปริมาณประมาณ 24-25 กรัมค่ะรวมน้ำหนักถ้วยนะคะสูตรนี้จะทำได้23ถ้วยค่ะตักเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 18-20 นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองทดสอบดูค่ะใช้นิ้วแตะไปเบาๆบนเค้กถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่ยุบจมลงไปก็แสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะจากนั้นก็นำเค้กออกจากเตาค่ะเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นก็พักเขาไว้บนตะแกรงค่ะรอให้เย็นแล้วก็นำไปตกแต่งได้ตามชอบค่ะคัพเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตสูตรนี้เนื้อนุ่มฟูพักไว้หน้าก็ไม่ยุบก้นไม่หดนะคะหากเพื่อนๆคนไหนอบคัพเค้กแล้วยุบหรือหดก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ